น้ำตาอาบแก้มใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไบรโฮในวันเกิดรู้ความจริงเรื่องนี้ค่ะโตขึ้นอีกปีแล้วสำหรับนางเอกดังใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ค่ะซึ่งในวันนี้30กันยายน2567เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอซึ่งอายุครบรอบ32ปีแล้วเธอก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญวันเกิดด้วยกันอย่างอบอุ่นและกลางคืนเพื่อนๆก็แกล้งหลอกสาวใบเฟิร์นว่ามีงานอีเวนต์และเพื่อนทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นแฟนการของเพื่อนๆทำเซอร์ไพรส์จัดวันเกิดไฮนั่นเองค่ะทำเอาสาวใบเฟิร์นซึ้งน้ำตาไหลพรากเลยทีเดียวนอกจากนี้เพื่อนรักของสาวใบเฟิร์นอย่างนนท์อินทนนท์ได้ทำเซอร์ไพรส์ติดต่อนักร้องสาวจ๊ะนงพนีมหาไทยมาร้องเพลงในวันเกิดของสาวใบเฟิร์นด้วยบอกเลยค่ะว่าในงานนี้ทำเห็นว่าทุกคนนั้นรักสาวใบเฟิร์นมากเป็นงานวันเกิดที่ทั้งสนุกมันมีความสุขฮาตลกและซึ้งครบรสมากเลยทีเดียวค่ะ